สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนภาพร อายุ 65 ปีแล้วในวันนี้ แต่ถ้าจะให้พูดจริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนเพิ่งเริ่มต้นชีวิตใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ครั้งหนึ่ง ฉันเคยเป็นพนักงานออฟฟิศธรรมดา วันๆ วนเวียนอยู่กับโต๊ะทำงาน เอกสารกองพะเนิน และเสียงนาฬิกาที่เดินไปไม่เคยหยุด ชีวิตของฉันเหมือนลมหายใจที่ตื้นเขิน หายใจเข้าไปแค่เพื่อให้มีชีวิตต่อ แต่ไม่เคยรู้สึกถึงพลังที่แท้จริง จนกระทั่งวันหนึ่ง ฉันค้นพบเส้นทางใหม่ที่เรียกว่าดิจิทัลโนแมด ชีวิตที่พาฉันลอยไปกับความอิสระไร้กรงขังของความจำเจ วันนั้นคือวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป และเดี๋ยวฉันจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ลองหลับตาลงสักครู่นะคะ จินตนาการว่าคุณยืนอยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าสีเขียว ลมพัดเบาๆ ผ่านใบหน้า หายใจเข้าช้าๆลึกๆ คุณรู้สึกไหมคะ ว่ามีบางอย่างในตัวคุณตื่นขึ้นมา บางอย่างที่หลับไหลมานาน สำหรับฉัน มันคือลมหายใจแห่งจิตวิญญาณที่ฉันค้นพบในวัยเกษียณ วันที่ฉันตัดสินใจปล่อยวางความกลัว และก้าวออกจากกรอบที่สังคมวาดไว้ ฉันเริ่มถามตัวเองว่า ชีวิตนี้มีไว้เพื่ออะไร คำตอบไม่ได้มาในทันที แต่มันค่อยๆ เผยตัวผ่านการเดินในป่าเงียบๆ การวาดภาพท้องฟ้าที่ฉันมองเห็น และการนั่งฟังเสียงคลื่นกระทบฝั่ง การเป็นดิจิทัลโนแมดไม่ใช่แค่การทำงานผ่านหน้าจอจากมุมใดมุมหนึ่งของโลก แต่สำหรับฉัน มันคือการปลดปล่อยจิตวิญญาณให้ลอยไปตามกระแสชีวิต ฉันเริ่มต้นด้วยการมองหาความสมดุล ไม่ใช่แค่ในตัวเลขบนบัญชีธนาคาร แต่ในหัวใจของฉันด้วย ฉันเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ หายใจไปกับทุกย่างก้าว และสัมผัสความงามของโลกใบนี้ที่ฉันเคยมองข้าม ลองนึกภาพตามฉันอีกครั้งนะคะ คุณเห็นตัวเองนั่งอยู่ริมหน้าต่าง มองออกไปเห็นท้องฟ้าสีคราม หัวใจเต้นเบาๆ ด้วยความตื่นเต้น คุณอยากให้ชีวิตเป็นแบบนั้นไหม ฉันเชื่อว่าในตัวคุณทุกคน มีเมล็ดพันธุ์แห่งอิสรภาพซ่อนอยู่ แค่รอวันที่คุณกล้าจะรดน้ำมันให้เติบโต วันนี้ ฉันอยากชวนคุณมาร่วมเดินทางไปกับฉัน ผ่านเรื่องเล่าของผู้หญิงวัยเกษียณที่กล้าฝัน กล้าจะเป็นดิจิทัลโนแมด และกล้าจะใช้ชีวิตอย่างที่ใจเรียกร้อง คุณเคยฝันถึงชีวิตแบบนี้ไหมคะ ชีวิตที่คุณเป็นนายของตัวเอง ไม่ถูกผูกมัดด้วยสถานที่หรือเวลา ลองเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ ฉันอยากรู้ว่าในใจคุณมีลมหายใจแบบไหนซ่อนอยู่บ้าง มาเริ่มต้นลมหายใจแรกของอิสรภาพไปด้วยกันค่ะ หลังจากเกษียณตอนอายุ 60 ชีวิตของฉันกลายเป็นเหมือนผืนผ้าที่ว่างเปล่า ไม่มีลวดลาย ไม่มีสีสัน ฉันจำได้ว่าวันนั้น ฉันนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่น บ้านเงียบจนได้ยินเสียงเข็มนาฬิกาเดิน ความรู้สึกเหมือนลมหายใจของฉันค่อยๆจางหาย ฉันเคยคิดว่านี่คือจุดจบของชีวิตที่ฉันรู้จัก งานประจำที่ทำมา 30 ปีจบลงแล้ว ลูกๆมีชีวิตของตัวเอง และฉันก็กลายเป็นแค่เงาที่เคลื่อนไหวไปวันๆ แต่ในความว่างเปล่านั้นเอง ฉันเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากข้างใน มันถามฉันว่า นี่คือทั้งหมดที่เธอต้องการจริงๆหรือ คำถามนั้นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ฝังลงในใจ และมันนำฉันไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ฉันไม่เคยคาดคิด ลองนึกภาพตามฉันนะคะ คุณนั่งอยู่คนเดียวในห้องเงียบๆ หายใจเข้าช้าๆ รู้สึกถึงอากาศที่ไหลผ่านปลายจมูก คุณได้ยินอะไรบ้าง ฉันเริ่มฝึกสติด้วยวิธีง่ายๆ อย่างการเดินไปตามสวนสาธารณะใกล้บ้าน ฉันสัมผัสพื้นหญ้าด้วยเท้าเปล่า
ฟังเสียงใบไม้ที่ไหวไปกับลมและปล่อยให้ความคิดลอยไปเหมือนก้อนเมฆวันหนึ่งฉันหยิบสมุดขึ้นมาวาดภาพต้นไม้ที่เห็นข้างนอกหน้าต่างมือของฉันสั่นนิดหน่อยเพราะไม่ได้วาดอะไรแบบนี้มานานแต่เมื่อเสร็จฉันรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่างไหลกลับเข้ามาในตัวมันไม่ใช่แค่การฆ่าเวลาแต่มันคือการฟังตัวเองจริงๆแล้ววันนั้นก็มาถึงวันที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปฉันจำได้ว่าเป็นเช้าที่ฝนตกพรำๆฉันเปิดคอมพิวเตอร์เก่าๆขึ้นมาด้วยความตั้งใจแค่ว่าจะหาอะไรทำแก้เหงาฉันเข้าไปเจอกลุ่มใน Facebook ที่ชื่อว่าดิจิทัลโนแมดไทยมีคนเล่าเรื่องการทำงานจากที่ไหนก็ได้ในโลกบางคนอยู่เชียงใหม่บางคนอยู่บาหลีฉันนั่งอ่านโพสต์เหล่านั้นจนดึกความตื่นเต้นเริ่มก่อตัวในใจฉันคิดว่าฉันทำได้ไหมนะฉันไม่ใช่คนเก่งเทคโนโลยีแต่ฉันเคยสอนหนังสือสมัยสาวๆและชอบเขียนสมุดบันทึกส่วนตัวเป็นงานอดิเรกทำไมฉันจะลองไม่ได้ล่ะจากวันนั้นฉันเริ่มต้นด้วยก้าวเล็กๆฉันสมัครคอร์สออนไลน์ฟรีเพื่อเรียนรู้การใช้เครื่องมือดิจิทัลพื้นฐานเช่นการเขียนบล็อกหรือการจัดการอีเมลฉันใช้เงินเก็บส่วนหนึ่งซื้อแล็ปท็อปเครื่องใหม่และนั่งฝึกพิมพ์ด้วย2 นิ้วอย่างทุลักทุเลแต่ทุกครั้งที่ฉันกดปุ่มฉันรู้สึกเหมือนกำลังปลุกอะไรบางอย่างในตัวเองขึ้นมาฉันเริ่มเขียนเรื่องราวชีวิตของตัวเองลงในบล็อกเล็กๆและแปลกใจที่คนจากอีกมุมโลกเข้ามาอ่านเข้ามาคอมเมนต์มันทำให้ฉันรู้ว่าชีวิตของฉันยังมีค่าและฉันยังมีอะไรให้โลกใบนี้ได้ลองจินตนาการตามฉันอีกครั้งนะคะคุณเห็นตัวเองนั่งอยู่หน้าจอแสงจากหน้าต่างส่องเข้ามาเบาๆคุณเขียนอะไรบางอย่างและมีคนจากอีกซีกโลกส่งยิ้มให้คุณรู้สึกยังไงสำหรับฉันมันเหมือนลมหายใจที่ลึกขึ้นฉันเริ่มมองหาความสมดุลในชีวิตใหม่นี้ฉันนั่งคำนวณรายได้เกษียณของตัวเองดูว่าเงินบำนาญและเงินเก็บจะพาไปได้ไกลแค่ไหนฉันเรียนรู้คำว่า Income Stream หรือรายได้หลายทางจากการอ่านหนังสือและดูคลิปใน YouTube ฉันตัดสินใจลองปล่อยเช่าบ้านที่กรุงเทพแล้วย้ายไปอยู่เชียงใหม่ชั่วคราวค่าเช่าถูกกว่าและอากาศดีจนฉันรู้สึกเหมือนได้หายใจเต็มปอดจุดเปลี่ยนที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อฉันตัดสินใจขายของบางอย่างที่ไม่จำเป็นเช่นโซฟาตัวเก่ากับตู้เสื้อผ้าที่ไม่เคยเปิดฉันเอาเงินนั้นไปซื้อตั๋วเครื่องบินไปบาหลีครั้งแรกที่ฉันขึ้นเครื่องคนเดียวหัวใจฉันเต้นแรงจนแทบจะได้ยินฉันกลัวแต่ก็ตื่นเต้นวันที่เครื่องลงจอดฉันเดินออกจากสนามบินมองเห็นท้องฟ้าสีครามและกลิ่นดอกไม้ในอากาศฉันรู้ทันทีว่านี่คือชีวิตที่ฉันอยากมีฉันเริ่มทำงานเล็กๆน้อยๆผ่านเน็ตเช่นเขียนบทความให้เว็บไซต์ต่างประเทศและใช้เวลาว่างเดินริมทะเลวาดภาพพระอาทิตย์ตกและฟังเสียงคลื่นที่ทำให้ใจฉันสงบการเป็นดิจิทัลโนแมดเริ่มต้นจากความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงฉันเชื่อว่าจิตวิญญาณของเราต้องการมากกว่าการอยู่นิ่งๆมันต้องการเติบโตต้องการหายใจและฉันพบลมหายใจนั้นผ่านการเดินทางทั้งภายนอกและภายในถ้าคุณหลับตาลงตอนนี้คุณเห็นตัวเองในจุดเปลี่ยนแบบไหนอะไรคือสิ่งที่จุดประกายให้คุณอยากลุกขึ้นมาเริ่มใหม่ฉันไม่ได้เก่งตั้งแต่แรกแต่ฉันกล้าที่จะลองและนั่นคือสิ่งที่พาฉันมาถึงวันนี้ถ้าคุณเริ่มต้นวันนี้คุณจะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะบอกฉันหน่อยค่ะใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ
ฉันอยากรู้ว่าคุณจะก้าวข้ามความกลัวของตัวเองได้ยังไงมาแชร์กันเถอะค่ะเมื่อฉันก้าวเข้าสู่โลกของดิจิทัลโนแมดอย่างเต็มตัวฉันรู้ว่าการเดินทางนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสถานที่แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีใช้ชีวิตทั้งหมดฉันเคยมองเงินเป็นแค่ตัวเลขในสมุดบัญชีแต่ตอนนี้ฉันเห็นมันเป็นพลังงานแห่งชีวิตเป็นลมหายใจที่พาฉันไปสู่ความฝันฉันเริ่มวางแผนเกษียณไม่ใช่เพื่อหยุดทำงานแต่เพื่อให้ชีวิตของฉันไหลลื่นเหมือนสายน้ำไปได้ทุกที่ที่ใจเรียกร้องและนั่นคือจุดเริ่มต้นของการวางแผนอย่างมีสติเพื่อให้อิสรภาพนี้ยั่งยืนลองนึกภาพตามฉันนะคะคุณนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ร่มเงาเย็นสบายลมพัดผ่านใบไม้เบาๆคุณถือสมุดเล่มเล็กที่มีตัวเลขและความฝันของคุณรู้สึกยังไงฉันเริ่มต้นด้วยการมองลึกเข้าไปในตัวเองถามว่าฉันต้องการอะไรจากชีวิตนี้คำตอบของฉันคืออิสรภาพความสงบและโอกาสที่จะเติบโตดังนั้นฉันหยิบปากกาขึ้นมาเขียนรายได้และค่าใช้จ่ายของตัวเองลงไปเงินบำนาญจากงานเก่าการปล่อยเช่าบ้านที่กรุงเทพและเงินเล็กๆน้อยๆจากการเขียนบทความออนไลน์ฉันเรียกมันว่ากระแสแห่งชีวิตหรือที่เขาเรียกกันว่า Income Stream มันไม่ใช่แค่การหาเงินแต่เป็นการสร้างพลังงานที่หมุนเวียนอย่างสมดุลจากนั้นฉันเริ่มมองหาวิธีทำให้เงินเติบโตเหมือนต้นไม้ที่อย่างรากลึกฉันอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนและดูคลิปใน YouTube จนเข้าใจคำว่าพอร์ตการลงทุนที่หลากหลายหรือ Diversify Investment Portfolio ฉันไม่ใช่นักการเงินเก่งกาจแต่ฉันเชื่อในศรัทธาและความตั้งใจฉันแบ่งเงินเก็บไปลงทุนเล็กๆน้อยๆเช่นกองทุนรวมที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอและหุ้นของบริษัทที่ฉันรู้จักและไว้วางใจฉันมองมันเหมือนการปลูกเมล็ดพันธุ์บางต้นอาจโตช้าแต่ถ้าดูแลดีมันจะให้ร่มเงาในวันข้างหน้าทุกครั้งที่ฉันเห็นตัวเลขในบัญชีเพิ่มขึ้นนิดหน่อยฉันรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณของฉันเบ่งบานไปด้วยลองจินตนาการตามฉันอีกครั้งค่ะคุณเห็นต้นไม้ที่คุณปลูกเติบโตขึ้นเรื่อยๆรากอย่างลึกกิ่งก้านแผ่ออกคุณรู้สึกมั่นคงแค่ไหนความมั่นคงไม่ได้มาจากเงินอย่างเดียวแต่มาจากการวางแผนที่รอบคอบฉันเริ่มสนใจเรื่องภาษีเพราะการเป็นดิจิทัลโนแมดหมายถึงการย้ายไปมาระหว่างประเทศฉันค้นคว้าเกี่ยวกับวิธีจัดการภาษีให้ฉลาดขึ้นหรือ Tax Efficient Strategy เช่นการเลือกอยู่นานๆในประเทศที่ภาษีต่ำหรือปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินออนไลน์เพื่อหาวิธีลดภาระฉันพบว่าการเข้าใจกฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆทำให้ฉันประหยัดเงินได้มากและนำไปใช้กับความฝันของตัวเองแทนอีกเรื่องที่สำคัญคือสุขภาพฉันรู้ว่าถ้าจะเดินทางไปเรื่อยๆร่างกายต้องแข็งแรงและพร้อมฉันเริ่มมองหาประกันสุขภาพหรือ Healthcare and Insurance ที่ครอบคลุมการรักษาในต่างประเทศฉันเปรียบเทียบหลายเจ้าจนเจอแบบที่เหมาะกับคนอย่างฉันไม่แพงเกินไปแต่ให้ความอุ่นใจครั้งหนึ่งฉันเคยป่วยเล็กน้อยที่บาหลีโชคดีที่มีประกันฉันแค่ยื่นเอกสารออนไลน์แล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยฉันรู้สึกเหมือนมีเกราะป้องกันที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้การวางแผนยังรวมถึงการเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งไม่คาดฝันฉันสร้างกองทุนฉุกเฉินหรือ Emergency Fund ไว้ในบัญชีแยกต่างหาก
เงินก้อนนี้คือลมหายใจสำรองของฉันถ้าเครื่องบินดีเลย์หรือแล็ปท็อปพังฉันจะไม่ต้องกังวลฉันตั้งเป้าเก็บไว้เท่ากับค่าใช้จ่าย6 เดือนและค่อยๆหยอดเงินเข้าไปทุกครั้งที่ได้รายได้พิเศษฉันมองมันเหมือนน้ำในขวดที่พกติดตัวไปทุกที่มันทำให้ฉันกล้าที่จะก้าวต่อไปโดยไม่กลัวว่าจะสะดุดลองนึกภาพตัวเองอีกครั้งนะคะคุณเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่รู้จักแต่ในกระเป๋ามีน้ำและแผนที่คุณกลัวน้อยลงไหมฉันยังต้องเรียนรู้เรื่องวีซ่าและการอยู่อาศัยด้วยเพราะแต่ละประเทศมีกฎต่างกันฉันเคยงงกับคำว่าวีซ่าดิจิทัลโนแมดแต่หลังจากค้นข้อมูลฉันพบว่าบางที่เช่นโปรตุเกสหรือเอสโตเนียมีวีซ่าสำหรับคนอย่างฉันคนที่ทำงานออนไลน์และอยากอยู่ระยะยาวฉันจดบันทึกทุกอย่างไว้ในสมุดเล่มเล็กและรู้สึกเหมือนกำลังเขียนแผนที่ชีวิตของตัวเองการวางแผนแบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือกฎเกณฑ์แต่มันคือการดูแลจิตวิญญาณของฉันด้วยทุกครั้งที่ฉันตัดสินใจลงทุนซื้อประกันหรือเก็บเงินสำรองฉันรู้สึกเหมือนกำลังบอกตัวเองว่าฉันรักเธอนะและฉันจะดูแลเธอให้ดีมันเป็นความรักที่มอบให้ตัวเองผ่านการกระทำฉันเชื่อว่าถ้าเราดูแลรากของชีวิตให้แข็งแรงกิ่งก้านของความฝันจะเติบโตได้เองบางครั้งฉันนั่งมองพระอาทิตย์ตกที่ระเบียงแล้วถามตัวเองว่าฉันทำได้ยังไงคำตอบคือความกล้าและความตั้งใจฉันไม่ใช่คนที่เก่งทุกอย่างตั้งแต่แรกแต่ฉันเรียนรู้ไปทีละนิดและให้เวลากับตัวเองคุณล่ะคะเคยคิดไหมว่าถ้าคุณวางแผนดีๆชีวิตจะพาคุณไปถึงไหนฉันอยากให้คุณลองนั่งลงเขียนอะไรสักอย่างที่เป็นพลังงานแห่งชีวิตของคุณอาจเป็นรายได้ความฝันหรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นคงคุณอยากให้เงินทำงานให้คุณแบบไหนคะแชร์ไอเดียกันหน่อยค่ะใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะฉันอยากฟังว่าคุณจะวางแผนชีวิตเกษียณของตัวเองยังไงมาแบ่งปันกันเถอะค่ะเมื่อฉันวางรากฐานชีวิตเกษียณแบบดิจิทัลโนแมดเรียบร้อยแล้วฉันรู้สึกเหมือนได้เปิดประตูสู่โลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยสีสันและความหมายชีวิตของฉันไม่ใช่แค่การอยู่รอดแต่เป็นการเติบโตและเบ่งบานในแบบที่ฉันไม่เคยฝันถึงมาก่อนฉันเชื่อว่าทุกสถานที่ที่ฉันไปทุกคนที่ฉันพบและทุกประสบการณ์ที่ฉันสัมผัสล้วนเป็นโรงเรียนของจิตวิญญาณที่สอนให้ฉันรู้จักตัวเองและโลกใบนี้มากขึ้นฉันอยากเล่าให้คุณฟังว่าชีวิตเกษียณที่สมบูรณ์ของฉันเป็นยังไงและมันเริ่มต้นจากหัวใจที่กล้าจะฝันลองนึกภาพตามฉันนะคะคุณตื่นขึ้นมาในเช้าที่อากาศเย็นสบายเสียงนกขับขานเบาๆคุณมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นภูเขาเขียวขจีทอดยาวไปสุดสายตาหัวใจของคุณเต้นเบาๆด้วยความสุขคุณรู้สึกยังไงฉันเคยใช้ชีวิตแบบนั้นที่บาหลีฉันเช่าบ้านเล็กๆริมทุ่งนาทุกเช้าฉันตื่นมาชงกาแฟแล้วนั่งมองพระอาทิตย์ขึ้นฉันหยิบสมุดขึ้นมาวาดภาพท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีและรู้สึกเหมือนกำลังเชื่อมต่อกับธรรมชาติฉันพบว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่การมีมากแต่อยู่ที่การได้ทำในสิ่งที่รักฉันเริ่มสำรวจความหลงใหลของตัวเองอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการเขียนการวาดภาพหรือแม้แต่การเรียนรู้ภาษาใหม่การเป็นดิจิทัลโนแมดทำให้ฉันมีเวลาและอิสรภาพที่จะตามหาความฝันเหล่านั้นฉันเคยไปโปรตุเกสอยู่ที่นั่น3 เดือนฉันเดินไปตามถนนหินเก่าๆในลิสบอน
ฟังเสียงดนตรีจากร้านกาแฟเล็กๆและนั่งเขียนเรื่องราวลงในบล็อกของฉันรู้สึกเหมือนจิตวิญญาณของฉันได้เต้นรำไปกับทุกย่างก้าวฉันไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวแต่เป็นส่วนหนึ่งของสถานที่นั้นฉันเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความเร่งรีบและให้เวลากับตัวเองในการสัมผัสชีวิตอย่างแท้จริงลองจินตนาการตามฉันอีกครั้งค่ะคุณเดินอยู่ริมทะเลเท้าเปล่าสัมผัสทรายอุ่นๆเสียงคลื่นซัดเข้าฝั่งเหมือนบทเพลงคุณหยุดเดินหายใจลึกๆแล้วรู้สึกถึงความสงบคุณอยากสัมผัสแบบนั้นไหมฉันพบความสงบแบบนั้นที่ประเทศไทยด้วยฉันเคยไปอยู่ที่เกาะพะงัน2 เดือนฉันตื่นเช้ามาเดินเล่นริมหาดแล้วนั่งวาดภาพเรือที่ลอยอยู่ไกลๆฉันรู้สึกว่าร่างกายและจิตใจของฉันสมดุลกันฉันเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นกินอาหารดีๆออกกำลังกายด้วยการเดินและนอนหลับให้เพียงพอเพราะฉันรู้ว่าสุขภาพคือหลักฐานของอิสรภาพนี้แต่ชีวิตเกษียณที่สมบูรณ์ของฉันไม่ได้มีแค่ตัวเองฉันพบว่าการเชื่อมต่อกับคนอื่นเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หัวใจเต็มเปี่ยมฉันเริ่มรู้จักชุมชนที่มีแนวคิดเดียวกัน Like-minded Community ผ่านโลกออนไลน์ก่อนแล้วค่อยๆพบปะในชีวิตจริงฉันเคยไปงานรวมตัวของดิจิทัลโนแมดที่เชียงใหม่มีคนหลากหลายวัยมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนเรื่องราวและไอเดียฉันได้เพื่อนใหม่ที่เข้าใจวิถีชีวิตแบบนี้บางคนสอนฉันใช้โปรแกรมใหม่ๆบางคนชวนฉันไปเดินป่าฉันรู้สึกเหมือนมีครอบครัวที่กระจายอยู่ทั่วโลกและทุกครั้งที่เจอกันฉันรู้สึกว่าชีวิตมีพลังขึ้นการมีจุดมุ่งหมายก็เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ฉันเคยคิดว่าการเกษียณคือการหยุดแต่ตอนนี้ฉันเห็นว่ามันคือการเริ่มต้นใหม่ฉันตั้งใจใช้ทักษะของตัวเองให้เกิดประโยชน์ฉันเขียนบทความเกี่ยวกับการเดินทางและชีวิตเกษียณแล้วแชร์ลงในบล็อกของฉันบางครั้งมีคนส่งข้อความมาบอกว่าเรื่องราวของฉันจุดประกายให้เขากล้าลองอะไรใหม่ๆฉันรู้สึกเหมือนกำลังส่งต่อลมหายใจแห่งอิสรภาพให้คนอื่นและนั่นทำให้ฉันมีแรงที่จะตื่นขึ้นมาทุกวันลองนึกภาพตัวเองอีกครั้งนะคะคุณนั่งอยู่ท่ามกลางเพื่อนใหม่เสียงหัวเราะดังก้องคุณรู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของอะไรที่ยิ่งใหญ่คุณอยากมีแบบนั้นไหมฉันเคยไปเวิร์กช็อปที่บาหลีมีคนสอนวาดภาพด้วยสีน้ำฉันนั่งล้อมวงกับคนแปลกหน้าที่กลายมาเป็นเพื่อนเราแลกเปลี่ยนความฝันและความกลัวกันฉันรู้สึกว่าการเชื่อมต่อแบบนี้คือสมบัติล้ำค่าที่เงินซื้อไม่ได้ชีวิตเกษียณของฉันยังเต็มไปด้วยการเรียนรู้ฉันเคยกลัวเทคโนโลยีแต่ตอนนี้ฉันใช้มันเป็นเครื่องมือที่พาฉันไปไกลฉันเรียนรู้การตัดต่อวิดีโอสั้นๆจาก YouTube แล้วลองทำคลิปเกี่ยวกับการเดินทางของตัวเองฉันไม่เก่งแต่ฉันสนุกและนั่นคือสิ่งที่สำคัญฉันเชื่อว่าจิตวิญญาณของเราจะสมบูรณ์ได้เมื่อเราไม่หยุดเติบโตไม่ว่าอายุจะเท่าไหร่บางวันฉันนั่งมองท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีแล้วรู้สึกขอบคุณฉันขอบคุณตัวเองที่กล้าจะเปลี่ยนขอบคุณโลกใบนี้ที่เปิดโอกาสให้และขอบคุณคนรอบตัวที่ทำให้ฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยวชีวิตเกษียณแบบดิจิทัลโนแมดของฉันไม่สมบูรณ์แบบบางครั้งฉันก็เจอปัญหาเช่นอินเทอร์เน็ตช้าหรือเหนื่อยจากการเดินทางแต่ฉันมองมันเป็นบทเรียนที่สอนให้ฉันอดทนและยืดหยุ่นลองหลับตาลงสักครู่นะคะคุณเห็นตัวเองใช้ชีวิตที่สมบูรณ์ในแบบของคุณไหมอาจเป็นการนั่งเขียนหนังสือริมแม่น้ำหรือเดินป่ากับเพื่อนใหม่คุณรู้สึกถึงความเป็นไปได้นั้นไหมฉันอยากให้คุณเชื่อว่าชีวิตเกษียณไม่ใช่จุดจบ
แต่เป็นหน้าใหม่ที่คุณกำหนดเองได้ ฉันทำได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน สถานที่ในฝันของคุณคือที่ไหนคะ และคุณอยากใช้ชีวิตเกษียณแบบไหน บอกฉันสิคะ ใต้คอมเมนต์นี้เลย ฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นตัวเองในภาพไหน มาแชร์ความฝันกันเถอะค่ะ เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันรู้สึกเหมือนชีวิตเกษียณของฉันเป็นการเดินทางที่ยาวไกล แต่เต็มไปด้วยแสงสว่าง ฉันเปลี่ยนจากคนที่เคยกลัวการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นดิจิทัลโนแมดที่อบกอดอิสรภาพด้วยหัวใจ ฉันเรียนรู้ว่าชีวิตนี้สั้นนัก แต่จิตวิญญาณของเรานิรันดร์ ถ้าเรากล้าที่จะฟังเสียงข้างใน และกล้าที่จะก้าวไปตามทางที่ใจเรียก ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ ฉันอยากให้เรื่องราวของฉันเป็นลมหายใจที่จุดประกายให้คุณ เพราะฉันเชื่อว่าทุกคนมีเมล็ดพันธุ์แห่งความฝันซ่อนอยู่ในตัว ลองหลับตาลงอีกครั้งนะคะ คุณเห็นตัวเองในอีก10 ปีข้างหน้าไหม คุณยืนอยู่ที่ไหน กำลังทำอะไร และที่สำคัญ คุณกำลังยิ้มอยู่ใช่ไหม ฉันเห็นตัวเองในวันนี้ เป็นผู้หญิงวัย65 ที่นั่งเขียนถึงคุณจากระเบียงเล็กๆ ริมทะเล ฉันรู้สึกขอบคุณทุกก้าวที่พาฉันมาถึงจุดนี้ และอยากชวนคุณมาสร้างภาพนั้นให้ตัวเอง ชีวิตเกษียณไม่ใช่การนั่งรอ แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ด้วยความรักและความตั้งใจ ฉันไม่ได้เดินทางนี้คนเดียว ฉันใช้ทรัพยากรที่หาได้ในโลกออนไลน์ เช่น เว็บไซต์เกี่ยวกับการเงินสำหรับดิจิทัลโนแมด หรือคลิปใน YouTube ที่สอนการวางแผนชีวิต ฉันเคยปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงิน หรือ Financial Advisor ผ่านวิดีโอคอล เขาช่วยฉันจัดระเบียบเงินลงทุนและภาษีให้ลงตัว ฉันยังมีเพื่อนจากชุมชนดิจิทัลโนแมดที่คอยให้กำลังใจ ทุกครั้งที่ฉันท้อ พวกเขาจะบอกว่า เธอทำได้อยู่แล้ว และนั่นคือพลังที่ทำให้ฉันไม่หยุด ลองนึกภาพตามฉันนะคะ คุณมีสมุดเล่มหนึ่ง เขียนฝันของคุณลงไป แล้วมีคนยื่นมือมาช่วย คุณรู้สึกอบอุ่นแค่ไหน ฉันอยากให้คุณเริ่มต้นวันนี้ ไม่ต้องใหญ่โต แค่ก้าวเล็กๆ เช่น หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือคุยกับคนที่เคยทำมาก่อน ฉันเชื่อว่าทุกคนมีลมหายใจแห่งอิสรภาพอยู่ในตัว แค่ต้องกล้าที่จะหายใจออกสั้นๆออกมา ชีวิตของฉันพิสูจน์แล้วว่า อายุไม่ใช่ข้อจำกัด ความกลัวไม่ใช่กำแพง และโลกนี้กว้างใหญ่เกินกว่าที่เราจะอยู่นิ่ง ฉันอยากให้คุณค้นหาความหมายของตัวเอง และใช้ชีวิตเกษียณในแบบที่ทำให้คุณยิ้มได้ทุกวัน ถ้าคุณชอบเรื่องเล่าของฉัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่องของฉันด้วยนะคะ มาเป็นดิจิทัลโนแมดไปด้วยกันค่ะ ฉันอยากเห็นคุณหายใจเต็มปอด และลอยไปกับลมแห่งความฝันของคุณเอง